จ้าป่าเจ้าเขาเป็นผีหรือเทพกันแน่ก็ต้องพูดกันงี้ครับว่าคนโบราณในสมัยก่อนนะครับเขาจะเชื่อว่าคนที่ตายไปแล้วยังคงมีชีวิตอยู่ในโลกหลังความตายการนับถือผีบรรพบุรุษเนี่ยมันเป็นความเชื่อในการบูชาผีคนโบราณจึงพยายามหาทางที่จะเชื่อมและหาทางติดต่อระหว่างผู้ที่ตายไปแล้วกับผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่เพื่อให้พลังอำนาจของผู้ที่ตายไปแล้วนั้นหรือบรรพบุรุษมาช่วยเหลือคุ้มครองซึ่งเราก็จะเห็นได้จากการสร้างปราสาทของชาวขอมเพื่อบูชาบรรพบุรุษส่วนความเชื่อเกี่ยวกับอำนาจเหนือธรรมชาตินั้นมันเป็นความเชื่อที่ว่าสิ่งต่างๆเนี่ยมีวิญญาณเหนือธรรมชาติสิงสถิตอยู่ตามธรรมชาติและธรรมชาติที่ว่านั้นมักจะเป็นลักษณะที่โดดเด่นเป็นพิเศษไม่ว่าจะเป็นภูเขาป่าต้นไม้เก่าแก่รวมไปถึงสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นเป็นสัญลักษณ์เช่นศาลรูปปั้นหรือเครื่องรางซึ่งอะไรพวกนี้ก็จะเชื่อกันอยู่แล้วว่าสามารถโดนบันดาลให้ความช่วยเหลือคุ้มครองมนุษย์ได้เป้าหมายของการนับถือสิ่งเหล่านี้ก็คือต้องการให้เกิดความอุดมสมบูรณ์และความอยู่รอดเช่นความเชื่อเรื่องการบูชาพระศิวะซึ่งเป็นเจ้าแห่งขุนเขาเพราะพระองค์อยู่ที่เขาไกรลาดอันนี้ก็เป็นความเชื่อของชาวขอมที่ขอมเขารับมานะครับและกษัตริย์ขอมเขาก็ถือว่าการสร้างศิวลึงที่ศาสนสถานบนภูเขาไม่ใช่แค่บูชาแด่พระศิวะเพียงอย่างเดียวแต่ถือเป็นการเฉลิมฉลองให้กับกษัตริย์ขอมเองด้วยเป็นสัญลักษณ์แห่งการบูชาเจ้าแห่งภูเขาหรือพระศิวะแล้วก็ถือเป็นผีบรรพบุรุษรูปแบบหนึ่งที่สถิตอยู่บนภูเขาซึ่งในขณะเดียวกันครับการสร้างศิวลึงตามความเชื่อของกษัตริย์ขอมนั้นก็เป็นพัฒนาการทางความคิดในการตีความลัทธิการบูชาภูเขาแบบใหม่มันเป็นการผสมผสานความเชื่อพื้นเมืองให้เข้ากับความเชื่อในศาสนาพราหมณ์ในสมัยนั้นนะครับกษัตริย์ขอมจะสร้างศิวลึงเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจพระองค์บางครั้งก็สร้างรูปเคารพบรรพบุรุษให้ออกมาในรูปแบบของเทพเจ้าหรือสร้างปราสาทที่เป็นสัญลักษณ์ของเขาพระสุเมนเพื่ออุทิศให้กับบรรพบุรุษเพราะถ้านับตั้งแต่สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่2เป็นต้นมานะครับได้เกิดจารีตในการสร้างปราสาทและศิวลึงบนภูเขาเพื่อเป็นสัญลักษณ์แทนภูเขาซึ่งมันสอดคล้องกับความเชื่อดั้งเดิมที่มีอยู่คือมหาเทพพระเป็นเจ้าและบรรพบุรุษที่ยังสถิตอยู่บนภูเขาแบบเดียวกับความเชื่อที่กษัตริย์เมื่อสวรรคตแล้วนะครับพระองค์ก็จะไปสถิตอยู่บนภูเขาหรือปราสาทที่สร้างแทนภูเขาเพราะภูเขาหรือปราสาทนั้นมันเป็นตัวเชื่อมไปถึงสวรรค์นั่นเองครับด้วยความเชื่อที่มันซ้อนผสมผสานกันแบบนี้ทำให้กษัตริย์นั้นอยู่ในความเชื่อของคนทั้งสังคมเสริมสร้างพระราชอำนาจและสถานภาพของกษัตริย์อีกด้วยซึ่งความเชื่อที่ผสมผสานกันนี้โดยรวมเขาเรียกว่าความเชื่อเทวราชาหรือลัทธิเทวราชานอกจากภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นสัญลักษณ์ที่เชื่อมถึงสวรรค์แล้วและเป็นแกนจักรวาลแล้วนั้นยังมีสิ่งอื่นๆอีกครับที่ถูกออกแบบให้เป็นแกนจักรวาลแม้ว่ากายภาพภายนอกจะแตกต่างกันออกไปก็ตามแต่ก็เป็นสัญลักษณ์แทนความหมายเหมือนกับภูเขาศักดิ์สิทธิ์เช่นต้นไม้ต้นเสาตอไม้เก่าแก่ทั้งหมดต่างเป็นสัญลักษณ์แทนแกนจักรวาลครับที่เชื่อมจากสวรรค์ยันใต้พิภพเมื่อพัฒนาการทางวัตถุและองค์ความรู้ทางสถาปัตยกรรมของมนุษย์นะครับได้รับการพัฒนามากขึ้นจึงได้เริ่มสร้างศาสนสถานขนาดใหญ่เพื่อแทนแกนของจักรวาลหรือภูเขาศักดิ์สิทธิ์อย่างที่ได้กล่าวไปข้างต้นนั่นแหละครับและยังพบเห็นการก่อสร้างสัญลักษณ์แบบนี้เพื่อเป็นภาพแทนของศูนย์กลางจักรวาลมาจนถึงปัจจุบันนี่แหละครับน่าสะท้อนให้เห็นว่าความเชื่อเรื่องภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นแกนของจักรวาลนั้นเป็นความเชื่อที่สืบเนื่องกันมาอย่างยาวนานยากที่จะหาจุดเริ่มต้นได้เลยครับดังนั้นครับการเคารพนับถือภูเขาหรือปราสาทสะท้อนถึงความเชื่อดั้งเดิมในการนับถือผีและความเชื่อเกี่ยวกับอำนาจเหนือธรรมชาติที่หลอมรวมเข้ากับการนับถือพระศิวะในศาสนาพราหมณ์ความเชื่อนั้นก็ยังส่งต่อมาถึงยุคปัจจุบันมีการนับถือบูชาภูเขาในฐานะที่เป็นที่สิงสถิตของวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่อาจเป็นวิญญาณของบรรพบุรุษหรือเรียกกันติดหูว่าเจ้าป่าเจ้าเขานั่นแหละครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ